วัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Store ค่ะรายการที่หยิบสินค้าในคลังของ J&C นับหมื่นรายการมาแนะนำกันอีกเช่นเคยกับพนักงานส้มนั่นเองค่ะคุณผู้ชมขาแหมเดี๋ยวนี้นะคะไม่ว่าใครเนี่ยที่เวลาอาบน้ำก็อยากจะมีความสุขแล้วก็จะเป็นอยากจะชำระร่างกายให้สะอาดแต่ว่ามันจะดีกว่าไหมคะถ้าสมมติอาบน้ำแล้วเนี่ยนะคะทำความสะอาดร่างกายแล้วก็ได้กลิ่นหอมๆของผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการทำความสะอาดและก็ดูแลผิวแน่นอนค่ะวันนี้ JC Store แล้วก็ Joy & Coy Corporation นะคะมี1สินค้าจาก Joy & Coy หรือว่า J&C ของเรานี่นะคะมาแนะนำค่ะจะเป็นอะไรไม่ได้นี่เลยแค่น่าใช้มากๆเลยค่ะขวดสีขาวๆนะคะมีสติ๊กเกอร์แปะแบบนี้ค่ะครีมอาบน้ำสูตรGoat Milkนะคะหรือว่าสูตรน้ำนมแพะนั่นเองโอ้โหพูดถึงน้ำนมแพะเราก็จะได้กลิ่นหอมๆของน้ำนมถูกต้องไหมคะแค่นั้นยังไม่พอนะคุณผู้ชมซึ่งครีมอาบน้ำสูตรGoat Milkหรือว่าสูตรน้ำนมแพะเนี่ยนะคะเขามีส่วนผสมของน้ำนมแพะนะคะน้ำนมอันนี้มีคุณค่ามากที่สุดเนื่องจากว่าเขามีเอนไซม์ค่ะที่เล็กกว่าน้ำนมชนิดอื่นเพราะเสร็จแล้วเนี่ยพอมันเล็กมากที่สุดแล้วใช่ไหมด้วยอนุภาคที่เล็กๆแบบนี้ค่ะมันจะแทรกซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วแล้วก็จะทำให้ผิวพรรณของคุณนะคะนุ่มน่าสัมผัสน่าลูบไล้อีกด้วยนอกจากนี้ค่ะซึ่งเขาบอกกันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะแน่นอนว่าถ้าเราพูดถึงครีมอาบน้ำเนี่ยก็ช่วยในการทำความสะอาดเผยผิวขาวเปล่งประกายกระจ่างใสค่ะแล้วที่สำคัญนอกจากคุณจะผิวขาวกระจ่างใสคุณก็จะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะยังไม่พอค่ะสำหรับครีมอาบน้ำสูตรGoat Milkค่ะช่วยในการปกป้องผิวทำให้ผิวนะคะไม่แห้งกร้านด้วยแล้วก็ไม่ทำลายน้ำนะคะที่หล่อเลี้ยงผิวค่ะซึ่งครีมอาบน้ำสูตรGoat Milkนะคะอยู่ในหมวดหมู่ของ JC Body Wash ค่ะอาบน้ำสะอาดใช้กันได้ทั้งครอบครัวและมีอนามัยอีกด้วยสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าประโยชน์ของเขาเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างทางด้านหลังนี้ค่ะใครที่ได้เคยเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะขวดใหญ่ๆแบบนี้ก็จะมีการเขียนเลยว่าใช้แล้วเนี่ยผิวคุณจะดูน่าสัมผัสนะคะดูนุ่มลื่นดูเปล่งประกายเหมือนอารมณ์แบบว่าแช่น้ำนมทุกวันนะผิวจะดูแบบว่านุ่มๆนะคะส่วนผสมเนี่ยก็คือน้ำนมแพะเป็นน้ำนมที่มีคุณค่ามากที่สุดเนื่องจากว่ามีเอนไซม์ขนาดเล็กที่เข้าสู่ผิวได้เร็วนะคะแล้วก็ยังปกป้องผิวไม่ให้แห้งกร้านไม่ทำลายความสมดุลแล้วก็น้ำหล่อเลี้ยงผิวอีกต่างหากดีจังเลยค่ะวิธีในการใช้ก็เหมือนครีมอาบน้ำทั่วไปค่ะชำระร่างกายนะคะแล้วก็คุณจะรู้สึกว่าสะอาดและสดชื่นมากยิ่งขึ้นเผยความใสแล้วก็ความหอมจากผลิตภัณฑ์ของเราค่ะสำหรับใครอยากได้โอ้โหขวดใหญ่แบบนี้เลยใช้ได้นานมากๆนะคะราคาปกติถ้าไม่ใช่สมาชิกของ Joy & Coy Corporation ค่ะ119 บาทแต่ถ้าเป็นสมาชิกของ Joy & Coy Corporation คุณสามารถซื้อได้เลยตอนนี้นะคะถ้ามีแอปพลิเคชัน JCM Commerce ค่ะสั่งซื้อตอนนี้กดสแกน QR Code ตรงนี้แล้วก็สั่งซื้อในราคาเพียงแค่119 บาทและยังได้คะแนน PV ไปสะสมถึง2 คะแนนอีกด้วยโอ้โหราคานี่ก็แบบเบาๆด้วยนะยังได้คะแนนไปสะสมอีกต่างหากเพราะฉะนั้นค่ะมีที่นี่ที่เดียวนะคะ JC Store ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะที่อยากได้ตอนนี้ถ้ายังไม่มีแอปพลิเคชัน JCM Commerce เนี่ยสามารถที่จะกดดาวน์โหลดได้ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android แล้วก็ iOS นะคะพิมพ์คำว่า JCM Commerce ค่ะก็สามารถสั่งซื้อกับเราได้ง่ายๆหน้าจอแล้วนะคะและอย่าลืมค่ะอีก1ช่องทางที่สามารถสั่งซื้อได้รวดเร็วเหมือนกันค่ะไปได้เลย JC Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านค่ะวันนี้ค่ะหมดเวลาส้มแล้วกับรายการ JC Store และพนักงานส้มลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ